ต่อไปโอ้ตาย เป็นผลงานของใครครับคุณ เป็นซาวด์เอฟเฟกต์ประกอบเพลง ประกอบการ์ตูน ก็ในนี้เขียนมาอย่างเงี้ย การ์ตูนครับเขียนผิดงั้นก็เขียนเป็นซาวด์เอฟเฟกต์ประกอบการ์ตูนเพลงถูกไม่ถูก คือทิ้งไม่ได้จะต้องมีเพลง ก็เขาเขียนมาทิ้งไงอาเชียนี่จับตาดูมือกีตาร์วงนี้ให้ดี อย่าเกรงตามเขานะครับ ใครที่หัวใจอ่อนแออย่าเกรงตามเขาเราขอเตือนนะฮะอาจจะถึงขาดใจตายกันได้ ๆแนวหรือเปล่าคุณเข็มขัดไม่ใส่ แล้วกันไม่ใส่ซิปแตกรองเท้าเนี่ยไม่มีเชือก ทับส้นด้วยครับ ชีวิตมีอะไรบ้างครับ ขนาดพูดยังไม่มีแรงเลย โอ้โหเป็นไง อันเนี้ย สำเนียง สุดๆ อย่ามีอีกนะไอ้แบบเนี้ย4 ปีไล่อยู่อย่างเงี้ยก็พร้อมยังครับ วงนี้เดี๋ยวบอกก่อนวงนี้ไม่มีมือกลองเล่นกับซาวด์ ใช่ โอ้โหภาพที่เอามาประกอบนี่มันมาก ใช่ ๆเคยเห็นมู่หลานตีกับดาวบอลไหมครับ ขนาดนั้นเลย มันทำได้มู่หลานต่อยอุลตร้าแมนเนี่ย ก็คือเดี๋ยวชี้ตรงไหนระเบิดตูมตามเลย โอ้ระวังเอฟเฟกต์นะครับตรงมุมนู้นระวังนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์ระเบิดนะครับตุ้มนะตรงนี้แถวๆนี้นะครับที่เราวางสายไว้นะครับ กรุณาอย่านั่งทับสาย ครับ ใช่ครับ อาจจะมีโซดาลอยกัน เอาเริ่มเลิกละมากไปแล้ว พร้อมหรือยังครับ พร้อมยังครับช่วงนี้ เดี๋ยวเอาเก็อีออกให้ก่อน นั่งอย่า เอาจะนั่งเล่นอ๋อ ช่วงนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ผลงานของ ซาวเอฟเฟกต์ครับประกอบการ์ตูนเพลง ของคุณคำล่าเชิญรับชมได้เลยค เสีย รับ งดังด้วยครับ
ลือคนเดียวแล้วผมขอเสียงตบมือได้อีกครั้งหนึงครับสุดยอดมากคำล่านี่คือคำล่าของเราคำล่าคำล่าทางนี้เลยคำล่าพูดอะไรหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นกับโปรเจกต์ของคุณครับพูดเลยครับไม่มีที่เปิดไมค์ครับไม่ใช่ไมค์คาราโอเกะครับคิดยังไงครับกับโปรเจกต์นี้อะไรเกิดขึ้นมาในสมอง นอนกินรอกินมาม่าอยู่แล้วยังไงพอดีตอนแรกก็ไปฝึกงานกับที่หนึ่งนะแล้วเขาทำเกี่ยวกับด้านนี้พอดีนะพอดีก็เลยเกิดไอเดียว่าถ้าเกิดทำไปแล้วครับรอให้เดินผ่านไปก่อนครับฝึกงานที่หนึ่งต่อครับก็เลยมีไอเดียที่ว่าลองเอาหนังการ์ตูนมาต่อกันแล้วเราทำดนตรีประกอบดูไหมเพราะว่าที่นั่นที่ฝึกงานที่เขาทำสไตล์ประกอบหนังอะไรประมาณนี้ก็เลยมีไอเดียว่าถ้ามีภาพแล้วเราทำดนตรีประกอบเราให้มันเข้ากันอะไรเงี้ยครับโอเคแล้วนึกยังไงเอาดนตรีแนวอย่างนี้ไปอยู่กับดราก้อนบอลปล่อยพลังอยู่กับการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยคิดยังไงว่าทำไมต้องเอาการ์ตูนทำไมต้องเป็นการ์ตูนเห็นมันสนุกดีแล้วก็มันเป็นอะไรที่มันบอกความรู้สึกได้ดีกว่าคนแสดงนะไม่รู้เหมือนกันคุณคิดยังไงบอกความรู้สึกได้ดีกว่าคนแสดงใช่คุณก็เลยนั่งเฉยๆเลยปล่อยพลังก็ปล่อยพลังไปเลยแต่คนจริงๆปล่อยพลังไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยต้องเอาการ์ตูนแล้วเพื่อนคุณไปไหนแล้วเนี่ยเพื่อนผมต้องเล่นแล้วครับเดี๋ยวเพื่อนผมต้องเล่นแล้วฮะเดี๋ยวเพื่อนผมต้องเล่นวงต่อไปเดี๋ยวครับคุณอูอยู่ไหนฮะทำไมครับอยากคุยกับผมนะครับคำล่าเปล่าเมื่อกี้เห็นเสียงดังเสียงคุณอูอยู่ไหนครับอูบรูซอูฮะเชิญคุณอูด้วยนะครับเชิญคุณอูมาพูดอะไรนิดๆหน่อยๆนะคุณอูเชิญครับดับกลิ่นบุหรี่ด้วยครับโดนปกเห็นไหมฮะปกเสื้อเอาคืนได้ครับสัมภาษณ์นิดนึงครับผมบอกให้คุณใส่สีดำมาใช่ไหมครับครับกางเกงยีนนะฮะเข็มขัดไปไหนครับฉุกละหุกเตรียมงานครับลายกีตาร์นี่คิดออกมาด้วยตัวเองหรือเปล่าก็คิดออกมาได้เลยครับแต่ว่าเราซ้อมกันมาไม่ค่อยนานครับจริงแล้วอยากให้ไปฟังถ้าเกิดจะมีแผ่นรวมหรือเปล่าครับมีไหมฮะจะทำแผ่นไหมครับว่าเป็นแผ่นยังไงครับเป็นแผ่นเลยนะครับคือลองไปฟังดูครับเพราะว่านี่มันแบบฉุกละหุกนี่เราก็ซ้อมกันมาไม่กี่ครั้งนี่หรอกแต่ว่าก็ทำดีที่สุดเก่งไหมฮะตอนเล่นตื่นเต้นไหมครับมันก็นิดหน่อยแต่ผมเป็นคุณเล่นงานไหนคุณสุดๆเลยนะครับขาซ้ายยังไงฮะเวลาเล่นขาซ้ายเป็นไงครับผมไม่เคยดูตัวเองครับไปหมดเองผมเห็นกันอยู่ฮะเดี๋ยวผมบอกให้เชิญข้างหลังไม่รู้จะคุยอะไรกับคุณแล้วดีสักครู่ได้พบกับวงที่